ดิเจ้าลูกหมูออกมาให้ข้ากินซะดีๆประตูปลอมลูกยกรถเลยป๊ากับพอช่วยกันยกรถแล้วพอไปยกรถอันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านอะไรเนี่ยเหมือนเลยมีบ้านกระต่ายบ้านอะไรเปิดได้หรือเปล่าประตูก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ข้างในไหมบ้านลูกหมูเหรออันเนี้ยอันนี้บ้านปูนก๊อกไปเจ้าลูกหมูออกมาให้ข้ากินซะดีๆประตูปลอมลูกอันนู้นประตูจริงแน่เลยฝั่งนู้นน่ะไหนดูสิป๊าเข้าไปอยู่ข้างในเดี๋ยวให้พลอยเคาะประตูนะเปิดไม่ได้เขาไม่ให้เปิดให้เล่นเฉยๆข้างในเป็นสีดำอันไหนบ้านปูนมีใครอยู่ข้างในไหมไม่มีเขาทำหลอกไว้ลูกไปเดินไปต่อโอ้น่ารักเชียวอันนี้บ้านดอกไม้อันนี้บ้านอะไรนะอันนี้บ้านขนมเค้กเหรอโอ้โหพอดมั่วสิโอ้ดูม้ากินหญ้าสิคะมีถุงไว้ให้ม้ากินโดยเฉพาะเลยฟาร์มรถม้าขี่ม้าแครอทอันนี้บ้านแครอทเข้าไปนั่งนะถ่ายรูปมาถ่ายให้นั่งได้2 คนพอดีเลยแครอทไปครับนั่งลงโอเคแครอทพ่อแม่ลูกหรือเปล่าแครอทพ่อแม่ลูกอุ้ยอันนั้นเป็นบ้านกังหันนะคะไปแล้วค่ะข้ามสะพานไปนะคะไปดูกันนะคะมีอะไรอีกโอ้โหกุญแจเต็มเลยทำเหมือนต่างประเทศนะคะแต่เขาก็ทำฉากข้างหลังให้โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยโอ้มีทั้งมังคุดมีทั้งทุเรียนมีแอปเปิ้ลกัดแล้วด้วยนะโอ้มีรถไฟด้วยนะคะแต่มันอันเล็กมากเลยอะรถไฟอะแล้วป๊ากับหมาจะนั่งได้หรอหมาป๊าตัวเบลเลอร์เลยโอ้อันนี้ราชินีแห่งผลไม้นะคะเดี๋ยวพีนอันนู้นราชานะคะทุเรียนราชาแห่งทุกผลไม้อุ้ยพอนั่นอะไรคะออปติมัสไทม์เหรอเฮ้ยดับเบิลบีอันนั้นน่ะดับเบิลบีโอ้โหวิ่งไปนู่นแล้วค่ะเอาให้เหนื่อยเลยนะคะโอ้โหแอปเปิ้ลใครกัดไปใครกัดไปคะกินเหรออะไรคะไปดูซิมีอะไรบ้างทำไมอ่ะนี่อ่ะดับเบิลบีเนี่ย2 ตัวเนี้ยทรานส์ฟอร์เมอร์นะคะโอ้มีอัปปาก้าด้วยนะคะใช่เข้าชมภาพ3 มิติเข้าไปดูภาพ3 มิติกันไหมไปดูซิอะไรภาพ3 มิติเดินให้ทั่วเลยนะคะวันนี้ไปดูข้างในกันนะคะ
3D ใช่ไหมคะ โอ้โห ขึ้นไปข้างบน อ่ะป๊าไปแบกรถยกรถเลยป๊ากับพอช่วยกันยกรถแล้วพอไปยกรถ อันนี้ไดโนเสาร์โอ้ยมันจะกินป๊าแล้ว อันนี้ต้องอันนี้อ่ะป๊าทำท่าให้เหมือนเลยอ่ะป๊าหมดแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้ไปลงลูกเป็นภาพ 3D นะคะไปลงครับต้องให้ป๊าช่วยจับอุ้ยเป็นรูปฉี่นะคะยืนฉี่ค่อยๆลงนะคะทางลงบันไดค่อยๆลงแค่เดินเลยขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยแล้วนะปลาฉลามตรงนี้เย็นนะคะมีพัดลมปีกขยับมาทางนี้อีกปีกอ่ะตรงนี้อีกหน่อยนึงโอเคอุ้ยกระโปรงเกี่ยวปีนบันไดโอ้โหป๊าจะใส่มงกุฎนะคะนั่นอะไรทางโน้นอะไรอันนี้ไปไหนอ่ะออกไปไหนเนี่ยมันไม่ออกไม่ได้มั้งลูกได้เหรอออกไม่ได้ไปลูกมาบ๊ายบายเทเลโฟนตู้โทรศัพท์ทำเหมือนเมืองที่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้เนาะไปดีกว่าแต่ในนี้เย็นอะแต่ทางนี้เย็นเนาะฉี่นะคะไปไหนกันลูกขึ้นไม่ได้ก็แค่โชว์ไว้เฉยๆหามองออกมาเอาไปขับหมูป่าเหรอหมูป่าอ้วนมากเลยอ่ะหมูถ้าหมูอ้วนขนาดนี้ม้ากลายเป็นผอมไปเลยนี่ม้ากินหญ้าอยู่นะคะหมูไปลูกไปเขาจะไปทางนู้นแดดเริ่มออกแล้วนะคะเริ่มร้อนแล้วจะไปเล่นที่เติมน้ำมันนะคะน้องฟอสโอ้โหยังไม่เลิกค่ะเอาออกเองเป็นด้วยนะโอ้โหเติมกี่บาทคะ200 บาทเติมกี่บาทลูกเต็มแล้วรถยี่ห้อฟอร์ดนะคะรถฟอร์ดสมัยก่อนเหรอเนี่ยเติมเสร็จแล้วเหรอคะเด็กปั๊มยังไม่เลิกปั๊มของจริงไหมอ่ะพี่เติมของจริงไหมอ่ะของจริงเนาะเสียแล้วไปไหนอ่ะโอ้โหไปส่องรถนะคะไป
ไปต่อค่ะ ไป ไปต่อค่ะ ไปที่พักแล้ว แล้วเราจะได้เข้าที่พักกันแล้วนะคะ บ่ายแล้วบ่ายลูกบ่ายไป ไปที่พักขึ้นมา แดดร้อนแล้วลูก อุ้ยทางนู้นอะไรอ่ะ ชิคเก้นเฮาส์บ้านไก่ แดดเริ่มร้อนแล้ว โอ้โหถ้ามาเย็นๆคงจะดีนะ ให้แกะเดินให้แพะเดินมากกว่า เป็นที่เดินของแพะนะข้างบนนั้น ให้แพะเดิน โอ้โหน้องปอนนั่งรถอีกนะคะชำรุดเขาเขียนไว้ เครื่องเล่นชำรุด ขับได้ถึงเลย ถอดปลั๊กแล้ว เ